คดีกรรไกรพระเจ้าแหกรหัสชีวิตแฝงลับทารกกลายพันธุ์ไปสู่งานวิจัยที่ถูกปิดตาย ยินดีต้อนรับสู่เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files จากหมอบ้านพฤศจิกายนปี 2018 ในขณะที่โลกกำลังดำเนินไปอย่างปกติณห้องแลบลับแห่งหนึ่งในซวนเจิ้นนักวิทยาศาสตร์ชายคนหนึ่งได้ทำสิ่งที่พระเจ้าอาจไม่ให้อภัยเขาประกาศต่อหน้าชาวโลกว่าเขาได้ตัดต่อรหัสพันธุกรรมของทารกตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อนเพื่อสร้างมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่มีภูมิคุ้มกันเหนือธรรมชาติลูลูและนาน่าคือชื่อสมมุติของเด็กหญิงฝาแฝดคู่แรกที่ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับ DNA ที่ถูกปรับแต่งด้วยเทคโนโลยี CRISPR พวกเธอไม่ใช่เด็กธรรมดาแต่เป็นมนุษย์รุ่นอัปเกรดที่ไม่อยู่ตามธรรมชาติแต่หลังจากประกาศก้องโลกไม่กี่วันนักวิทยาศาสตร์คนนี้กลับหายตัวไปอย่างลึกลับและห้องแลบของเขาก็ถูกสั่งปิดตายตลอดกาลวันนี้เราจะไปเปิดแฟ้มลับที่สั่นสะเทือนจรรยาบรรณมนุษย์ความจริงที่ถูกปิดปากและคำถามที่น่าขนลุกที่สุดปัจจุบันเด็กหญิงกลายพันธุ์เหล่านี้อยู่ที่ไหนและ DNA ที่ถูกเปลี่ยนไปจะส่งผลต่ออนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างไรยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟ้มคดีกรรไกรพระเจ้าแฮกรหัสชีวิต CRISPR Babiesท่ามกลางแสงไฟนีออนที่ไม่มีวันหลับไหลของเซินเจิ้นในห้องแลบที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดความลับที่โลกยังไม่พร้อมจะยอมรับกำลังถูกเพาะบ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบในโลกของการแพทย์มีกฎเหล็กที่ทุกคนต้องเคารพแต่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อเจี้ยนขุยเพิ่งจะฉีกตำราเล่มนั้นทิ้งไปเขาไม่ได้แค่รักษาโรคแต่เขากำลังเล่นบทผู้สร้างโดยการกดปุ่ม Enter เพียงครั้งเดียวบนคีย์บอร์ดลูลูและนาน่าเด็กทารกฝาแฝดคู่แรกของโลกที่ไม่ได้เกิดมาจากการสุ่มของธรรมชาติหรือของขวัญจากพระเจ้าแต่นี่คือมนุษย์รุ่นอัปเกรดที่รหัสชีวิตถูกเขียนขึ้นใหม่ในหลอดแก้วพวกเธอคือมนุษย์ 2.0 ที่ถูกโจรกรรมโชคชะตาตั้งแต่ยังเป็นเพียงเซลล์เดียวพฤศจิกายน 2018 ทันทีที่เขาประกาศความสำเร็จโลกไม่ได้เฉลิมฉลองแต่โลกกลับสั่นสะเทือนด้วยความหวาดกลัวคำถามมากมายพุ่งตรงไปที่เขาคืออัจฉริยะที่พาเราก้าวข้ามขีดจำกัดหรือเขาคือปีศาจในคราบนักวิทยาศาสตร์กันแน่และนี่คือจุดเริ่มต้นของคดีกรรไกรพระเจ้าแฟ้มลับทางการแพทย์ที่ดำมืดที่สุดงานวิจัยที่ถูกสั่งปิดตายและความจริงที่ซ่อนอยู่ในเลือดของเด็กทารกที่หายไปตลอดกาลเพื่อให้เข้าใจความพีคของคดีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายของเราเปรียบเสมือนหนังสือเล่มยักษ์ที่เขียนด้วยรหัสพันธุกรรมหากมีตัวอักษรไหนพิมพ์ผิดเพียงตัวเดียวมันอาจหมายถึงโรคร้ายหรือความพิการที่รักษาไม่ได้ตลอดชีวิตแต่แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบเครื่องมือที่ชื่อว่า CRISPR ครับมันทำงานเหมือนฟังก์ชัน Find and Replace ใน Microsoft Word ครับมันสามารถวิ่งไปหาตำแหน่งที่ผิดปกติในร่างกายเราได้อย่างแม่นยำแล้วใช้เอนไซม์เหมือนกรรไกรตัดส่วนที่เสียทิ้งแล้ววางรหัสใหม่ที่ถูกต้องลงไปแทนปกติเราใช้มันรักษาโรคในเซลล์ร่างกายเช่นรักษามะเร็งในผู้ใหญ่ซึ่งผลมันจะจบลงที่คนนั้นแต่สิ่งที่เจี้ยนขุยทำนั้นต่างออกไปเขาเลือกแก้ที่เซลล์สืบพันธุ์หรือเจิมลายมันไม่ใช่การซ่อมกิ่งไม้แต่มันคือการเปลี่ยน DNA ของเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่วันแรกความน่ากลัวคืออะไรรู้ไหมครับเพราะเมื่อเมล็ดพันธุ์ถูกเปลี่ยนต้นไม้ลำต้นนี้ไปจนถึงลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นทุกลูกจะได้รับรหัสนั้นไปตลอดกาลหากมีความผิดพลาดเพียง 0.01% หรือที่เรียกว่า off target
กรรไกรเล่มนี้อาจไปตัดโดนยีนส่วนอื่นที่ไม่ได้ตั้งใจและนั่นคือการสร้างความพิการรูปแบบใหม่ที่จะส่งต่อไปยังลูกหลานสืบทอดไปนับพันปีนี่คือเหตุผลที่วงการวิทยาศาสตร์ขนานนามมันว่ากรรไกรของพระเจ้าเพราะนี่คือพลังที่เราใช้เปลี่ยนกระแสทานของวิวัฒนาการมนุษย์และนี่คือพริมพ์เขียวต้องห้ามที่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้แก้ไขจนกระทั่งคดีนี้เกิดขึ้นแผนการนี้ไม่ได้เริ่มต้นในที่แจ้งเริ่มต้นด้วยการค้นหาเหยื่อที่เปราะบางที่สุดพุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้ป่วย HIV ที่สิ้นหวังและต้องการให้ลูกที่เกิดมาปลอดภัยจากโรคร้ายนี้เขาล่อลวงพ่อแม่ด้วยคำสัญญาว่านี่คือการทำวัคซีนรูปแบบใหม่แต่ในเอกสารยินยอมความยาวกว่า 20 หน้ากลับมีศัพท์เทคนิคที่ซับซ้อนซ่อนอยู่จงใจปิดบังความจริงที่ว่านี่คือการดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ครั้งแรกของโลกปฏิบัติการเงามืดนี้ข้ามขั้นตอนความปลอดภัยสากลไปทั้งหมดโดยแอบทำในแลบส่วนตัวที่โรงพยาบาลต้นสังกัดไม่รับรู้ทุกขั้นตอนคือการเดิมพันด้วยชีวิตทารกโดยไม่มีคณะกรรมการจริยธรรมชุดไหนอนุญาตเขาใช้เทคนิค CRISPR ตัดยีนที่ชื่อว่า CCR5 ออกไปเพื่อหวังจะสร้างภูมิคุ้มกัน HIV ให้กับเด็กแต่ความจริงที่น่าขนลุกคือยีนนี้ไม่ได้มีหน้าที่แค่ป้องกันไวรัสแต่มันยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาการของสมองและความจำเขากำลังสร้างมนุษย์ที่ฉลาดกว่าคนปกติหรือสมองผิดปกติโดยที่เขาเองก็ยังไม่รู้คำตอบเมื่อผลการทดลองกลายเป็นเด็กทารกที่มีเลือดเนื้อจริงๆแผนการที่ซับซ้อนนี้จึงพังทลายลงพร้อมกับชื่อของทารกแฝดลูลูและนาน่าที่ต้องกลายเป็นหนูทดลองของโลกดิจิทัลไปตลอดกาลหลังจากการคลอดของแฝดลูลูและนาน่าความลับถูกปิดตายไว้ทันทีเหมือนกับเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เรื่องนี้รั่วไหลสู่สายตาโลกเมื่อความจริงหลุดรอดสู่สาธารณะรัฐบาลจีนสั่งปิดปากเหอเจียนขุงทันทีเขาถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยถูกถอดถอนตำแหน่งและถูกจับกุมในข้อหาปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างผิดกฎหมายหลักฐานทั้งหมดถูกยึดและปากคำของเขาถูกปิดตายแต่ความลับที่แท้จริงที่เขาปิดบังยิ่งกว่านั้นคือความจริงที่ว่าการตัดต่อยีนไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เขาอ้างมีหลักฐานชัดเจนว่าการดัดแปลงยีน CCR5 ในตัวเด็กไม่ได้เกิดขึ้นในเซลล์ทุกเซลล์นั่นคือ Genetic Mosaicism ลองจินตนาการว่าร่างกายของลูลูและนาน่าเปรียบเสมือนบ้านที่สร้างไม่เสร็จบางห้องมีภูมิคุ้มกัน HIV บางห้องไม่มีบางส่วนของร่างกายยีน CCR5 ถูกตัดออกไปแต่บางส่วนกลับยังอยู่ครบถ้วนซึ่งหมายความว่าเด็กอาจจะยังมีโอกาสติดเชื้อ HIV ได้อยู่ดีที่เลวร้ายกว่านั้นคือยีน CCR5 ที่ถูกตัดไปไม่ได้แค่เกี่ยวข้องกับ HIV เท่านั้นแต่มันยังมีบทบาทสำคัญในระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมการตอบสนองต่อโรคไข้หวัดใหญ่และที่น่าตกใจที่สุดคือพัฒนาการของสมองและความจำการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในยีนนี้อาจส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงและคาดไม่ถึงในอนาคตลูลูและนาน่าจึงไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาพวกเธอคือสิ่งมีชีวิตลูกผสมทางพันธุกรรมที่เต็มไปด้วยคำถามทางวิทยาศาสตร์และจริยธรรมอนาคตของพวกเธอคือกล่องดำที่เราไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหรือนี่คือการทดลองสร้างอัจฉริยะในเงามืดเพราะยีน CCR5 ที่ถูกตัดทิ้งไปนั้นมีผลวิจัยรองรับว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเพิ่มพูนความจำและการเรียนรู้
นี่คือจุดที่สำคัญและลึกลับที่สุดสำหรับเรื่องนี้ เพราะหากเด็กเหล่านี้มีสติปัญญาเหนือมนุษย์จริง มันคือการล้ำเส้นจรรยาบรรณครั้งใหญ่ที่สุด คดีนี้สร้างความเสียหายให้วงการวิจัยกว่าแสนล้านบาท เพราะโลกเริ่มหวาดระแวงว่า เรากำลังสร้างยอดมนุษย์ที่จะมาแทนที่มนุษย์ปกติหรือไม่ ขณะที่เหอเจี้ยนคุยพ้นโทษและพยายามจะกลับมา แต่ทารกคนที่3ที่เกิดตามมาภายหลัง ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครได้พบเห็น พวกเธอคือมนุษย์3คนแรกที่มีรหัสลับอยู่ในตัว รหัสที่ธรรมชาติไม่ได้ให้มา ในแฟ้มลับคดีกรรไกรพระเจ้า ความน่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันคือการที่มนุษย์เริ่มลืมไปแล้วว่า เรามีสิทธิ์แค่ไหน ในการกำหนดว่าใครควรเป็นคนสมบูรณ์แบบในโลกใบนี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการรับชมวิดีโอถัดไปจากซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการ สวัสดีครับ